You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be.ไอ้โจ้ มอเตอร์ไซค์ต่อใจปะ แหม เล่นมอเตอร์ไซค์ยอมต่อใจสุดเลยดีกว่าไฟสวยมากต้องแบบเด็กนี่กาแฟสั่งตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราสั่งขนมนี้น้ำตาลแล้วเราก็ไปสั่งกาแฟเขาจ่ายตังค์152円でございます。นี่ตอนนี้อเมริกาทำอะไรเงี้ยดูยังอะไรเดี๋ยวว่าใครเกิดแอปให้พี่ตัวแล้วเดี๋ยวมึงอย่ามึงเชื่อกูไอ้ตรงนี้นี่มอง เ
to a masterpiece. หน้าให้อะก็มันหน้าให้มาก Coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see. JR 九州のリゾートエクスプレスへ เอาน้ำสั่งให้เราไม่ได้รู้ อะไรมา ตอนเนี้ยห้องมันขอนอนคนเดียวคู่นี่ได้อะฟังโดนเล่นนกๆก็สามารถไปดิมาเล่นนกๆมาตายไปแล้วตายไปแล้วแยกนะต้องเอาพี่ตาไปนอนด้วยก็คือนอนกับเมียแล้วเอาพี่ตาไปนอนด้วยโอเคนะส่วนเว้ยเรารอห้องแรกกัน3 คนแล้วก็ให้น้องอาร์ตนอนกับ2 คนตัวเราต้องไปแช่ช่องไหนเราหวังบริการดีสิไม่ต้องมาในแบบเดียวแดงสั่งเยอะต้องมีนะต้องมีโอเคมีการเซ็นโอเค sorry that's alright แล้วเขาว่าเป็นคนไทยเนี่ยโอเคกินมาสเน่ แค่วอนคนตัวไม่ถึงแล้วไม่ถึง กินแต่วอน มาร้านนี้ดีกว่า วันนี้ไม่กินราเมงไม่ได้ รู้สึกว่าของน้องหน้าน้องเคยไปจีนว่าจะพกนะ พรุ่งนี้ก่อนไปปิ้งย่างต้องมี ขาวๆยากิโซบะอร่อยมาก ไม่ชอบเส้นแป้ง ชื่นนอกชายฟาร์ม โอชิ There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay
not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long.